ไม่ต้องมีพิธีรีตองนักหรอกที่พวกข้ามาที่นี่อยากผูกมิตรไมตรีด้วยเจ้าจะว่าอะไรหรือเป็นบุญของข้าล้นพ้นขอรับนายท่านที่นี่ดูอุดมสมบูรณ์ดีนะขอรับนายท่านข้าทราบข่าวมาว่าฝูงช้างเผือกจากเมืองหลวงหนีมาทางนี้พวกเจ้าเห็นหรือไม่ชาวบ้านบอกว่าเห็นมันผ่านไปหลายวันแล้วขอรับเจ้าชำนาญในเรื่องช้างข้าอยากให้ช่วยติดตามหาช้างเผือกกลับเมืองหลวงข้ายินดีขอรับนายท่านข้าพอมีพวกพ้องเป็นชาวเขมรซวยป่าดงคือเชียงปุ่มเชียงชัยเชียงคะซึ่งชำนาญการเดินป่าอาสาวางแผนติดตามฝูงช้างเผือกด้วยขอรับดีพวกเราออกติดตามช้างเผือกกันเถอะมณีจ๋ามีอะไรดอกหรือพี่เชียงของข้าจะต้องเดินทางไปกับขบวนของเชียงศรีข้าห่วงเจ้านักคงคิดถึงเจ้าทั้งเช้าค่ำพี่ไม่ต้องห่วงมณีนะจ๊ะมณีจะรอพี่อยู่ทางนี้ขอเพียงพี่อย่าปันใจเป็นอื่นถึงแม้จันเพ็ญงามเด่นฟ้าแต่ตัวข้าคงจะไม่รักจันมากไปกว่าเจ้ารอข้านะมณีคงไม่นานข้าจะกลับมาจ้ะพี่เชียงของสันเสียงที่มาพร้อมกับสายลมสะบัดไหวสายทางที่วิบวับระยับพรางแหวกขวามืดดำผ้าผ่าโค้งฟ้าคราราตรีนิมิตแห่งสายทางค่อยๆจืดจรัสจ้าปรากฏชัดเป็นอุบัติมหัศจรรย์ขบวนติดตามช้างเผือกเจ้าสองพี่น้องและเชียงศรีเดินทางรอนแรมมาถึงอาสมซึ่งมีพระรูปหนึ่งยืนสงบนิ่งอยู่พระคุณเจ้าพวกเราเดินทางมาเพื่อตามหาช้างเผือกกลับเมืองหลวงพระคุณเจ้าโปรดชี้แนะพวกเราด้วยเถิดขอข้าถามไถ่พระคุณเจ้าด้วยตนเองเถิดมัดโตเห็นมัดตีนมาทางนี้บ่เห็นแต่บักเสืองหำมากินบักเสืองดอกหาคิดออกหาได้บ่นานสองพรายสารขนขาวทั้งคู่สาธุได้ความว่าอย่างไรหรือเชียงศรีพระคุณท่านบอกว่าเห็นโขลงช้างมาเล่นน้ำที่หนองโชคตอนบ่ายๆทุกวันพบโขลงช้างแล้วประมาณ 50-60 ตัวกำลังเล่นน้ำอยู่ฟ้าสีทองเริ่มเรืองรองไปทั่วพื้นพิภพและสาดแสงแห่งปฐมบทขับไล่ความมืดมนที่รายล้อมด้วยช้างสีดำให้เปิดทางออก วาโอโลเกตุมปิอัสสะโก
นับวาระนั้น ช้างเผือกสองเชือกได้ปรากฏยืนเด่นเป็นสง่าอยู่เหนือหนองน้ำ เราต้องใช้พิธีกรรมทางไสยศาสตร์เพื่อจับช้างเผือก อิมังตันตังปะหะรัตวาเมตตาคาถายังอิมัตสมิงมันเตวุตเตนิวัตติตวาโอโลเกตุมปีอาสักโกนตาหัตถิปลายันเตวาระนั้นแสงสว่างจรัสเรืองด้วยพระบุญญาบารมี ช้างทั้งสองเชือกน้ำตาไหลซึมแลซ้ายขวาด้วยความรู้สึกห่วงโขลงช้างบริวารแต่ด้วยอำนาจพระคาถาและผีประกรรมในที่สุดจึงหันหน้ามาหมอบต่อหน้าเชียงศรีและคณะเราจะนำช้างเผือกทั้งสองเชือกกลับสู่พระนครเพื่อถวายแด่องค์พระเจ้าเอกทัตและจะนำความดีความชอบเพื่อปูนบำเหน็จรางวัลให้กับพวกเจ้าทุกคนจากประวัติศาสตร์อันยาวไกลนับสมัยกรุงศรีอยุธยา
เมื่อเจ้าสองพี่น้องได้นำความกราบบังคมทูลพระเจ้าอยู่หัวทรงเห็นบุคคลเหล่านี้มีความชอบต่อบ้านเมืองจึงพระราชทานยศถาบรรดาศักดิ์ทุกคนสำหรับเชียงศรีได้รับพระราชทานยศถาบรรดาศักดิ์เป็นหลวงศรีนครเต่าเท้าเถิดและยกบ้านกุดหวายเป็นเมืองเต่าในวาระนั้นพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ในวันราตรีที่จะถึงนี้บ้านเมืองของพวกเราจะมีการจัดงานเฉลิมฉลองเมืองใหม่และเชียงศรีได้รับเลื่อนยศเป็นหลวงศรีนครเต่าเท้าเธอเราจะต้องเตรียมตัวจัดงานเฉลิมฉลองและทำพิธีบวงสรวงเมืองเต่าของเราจึงประกาศให้พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้โดยพร้อมเพรียงกัน วันผ่านเวลาเปลี่ยนณวันวาระอันงดงามของความเป็นหนึ่งเดียวของผู้คนในเมืองนี้และวันแห่งมิ่งมงคลเพื่อก้าวสู่วันเวลาที่ดีงามอนาคตของคนในแผ่นดินและสร้างความเป็นสำนึกเดียวกันที่จะจันโลงแผ่นดินสืบไปขณะนี้หัวเมืองต่างๆที่เป็นพันธมิตรกับพวกเรากำลังเดินทางมาแสดงความยินดีณที่นี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยกันดูแลแขกบ้านแขกเมืองร่วมกันด้วยเถิด